เตรียมตัวเดินทางรอบโลกกันเราจะไปเดินทาง99วันรอบโลกทั้งหมด7ทวีปค่ะซึ่งมันจะต้องเตรียมตัวมหาศาลเราจะวาดรูปทั้ง99วันเป็นจำนวน99รูปแล้วก็เอาไปทำด็อกิเมนทารีกับเขียนหนังสือและคุณจะเป็นคนตัดสินว่าเราควรไปไหมที่อยากเขียนหนังสือเพราะว่า Around the World in 80 Days นะคะเป็นหนังสือที่ดังมากๆเลยเขาเล่าเรื่องสุภาพบุรุษชาวอังกฤษคนหนึ่งที่เหมือนเป็นคนตรงต่อเวลามากๆเลยจนเพื่อนท้าว่าไหนเธอลองไปเดินทางเอาให้มันรอบโลกเลยสิแล้วกลับมาเจอกันที่บาร์แห่งนี้เวลาเดิมทำได้ไหมแล้วเขาก็รับคำท้านั้นแล้วก็เลยเดินทางไปหลายที่เลยทั้งแบบอินเดียสิงคโปร์ปารีสญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเรื่องนี้ค่ะมันเป็นนิยายคลาสสิกค่อนข้างเก่าแก่เขียนไว้นานแล้วในยุคนั้นเขาก็เดินทางด้วยเรือกลไฟรถม้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นหนังสือที่เราอ่านตอนเด็กๆแล้วทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากแค่ไปเที่ยวแต่เราอยากไปประจนภัยอยากจะไปรู้จักโลกให้มันแบบทั้งโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยพอดีปีนี้มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราก็จะได้ออกไปเดินทางรอบโลกในแบบฉบับของเราเองแล้วค่ะซึ่งเราก็จะเดินทางให้ครบทั้ง7ทวีปรอบโลกภายในเวลา99วันค่ะนี่ไงเนี่ยอันนี้เป็น itinerary การเดินทางของตัวพระเอกในเรื่องนะคะเขาจากลอนดอนไปซูเอซเนี่ยใช้เวลา7วันจากซูเอซไปบอมเบย์ด้วยเรือกลไฟใช้เวลา13วันจากบอมเบย์ไปเกากัตตาด้วยรถไฟ3วันเกากัตตาไปฮ่องกง13วันฮ่องกงไปโยโกฮาม่าใช้เวลา6วันฮ่องกงไปโยโกฮาม่าใช้เวลา6วันโยโกฮาม่าไปซานฟรานซิสโกด้วยเรือกลไฟใช้เวลา22วันแล้วก็นิวยอร์กไปลอนดอนด้วยเรือกลไฟอีกแล้วใช้เวลา9วันรวมทั้งหมด80วันพอดีเป๊ะเขาเดินทางด้วยเรือกลไฟเยอะมากๆดังนั้นพาร์ทแรกของการเดินทางของเราเราก็จะขึ้นเรือเหมือนกันแต่เป็นเรือไปอันตาร์กติกาใช้เวลาทั้งหมด21วันที่ต้องเลือกอันตาร์กติกาก่อนเพราะว่าพอเรารีเสิร์ชแล้วเราเจอว่าอันตาร์กติกาเนี่ยมันไปได้เป็นฤดูค่ะแล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดเพราะอากาศไม่หนาวจนเกินไปถ้าเราจองตอนนี้เราจะได้เรือลำสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายซึ่งจะออกเดินทางจากท่าเรือนะคะใช้เวลา21วันค่ะงั้นเรามาเริ่มวางแผนกันดีกว่าและเราจะวางแผนทั้งหมดด้วย Samsung Galaxy S23 Ultra เราใช้ S Pen นะคะเขียนบน Samsung Note จดแผนการเดินทางแล้วก็วิธีถ่ายทำว่าเราจะถ่ายกล้องกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ารอบนี้ S Pen มันเขียนลื่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นไปอีกเนอะคือเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วหัวบรัชก็หลากหลายขึ้นอย่างหัวผู้กันสีน้ำคราวนี้คือเขียนสะใจมากป่านเป็นคนที่ลายมือแย่มากแต่ว่าชอบเขียนด้วยมือตัวเองตัว Samsung Galaxy S23 Ultra เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนลายมือเป็นตัวพิมพ์เพื่อที่เราจะได้ส่งให้เพื่อนได้เพื่อนก็จะไม่ว่าเราลายมือแย่ได้นะคะหรือว่าใช้แบบนี้ในช่อง Search ก็ได้ค่ะในส่วนของ documentary อันนี้คือเป็นหนึ่งในความฝันสูงสุดของเราเลยก็คืออยากทำ documentary เพราะเราโตมากับการดูงานของแบบเดวิด อัตเทนเบิร์กอะไรเงี้ย BBC หรือ National Geographic ใช่ปะเราก็เลยแบบอยากจะทำอะไรที่มันเป็นการเล่าเรื่องที่อื่นแล้วเผื่อในอนาคตถ้าเราทำอะไรอย่างนี้ได้ดีต่อไปเราอาจจะไม่ต้องมีหน้าเราอีกแล้วก็ได้อาจจะเป็นแค่เสียงภาคของเราบน documentary ที่ถ่ายสัตว์ถ่ายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้แบบมันมีดินแดนน้ำแข็งอยู่2ที่บนโลกนี้ก็คือขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้แต่ว่าขั้วโลกเหนือเขาไม่นับมันเป็นทวีปเพราะว่ามันไม่มีแผ่นดินแต่ว่าขั้วโลกใต้เขานับเพราะว่ามันมีแผ่นดินทำให้ขั้วโลกใต้มีสัตว์เยอะแยะเลยแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือมีเพนกวินและอย่างแบบอเมริกาใต้อย่างเงี้ยเรารู้จักประเทศเนี้ยแค่เอวาเปรองเป็นนักการเมืองหญิงที่เป็นจริงๆเขาเป็นดารามาก่อนแล้วเขาก็แต่งงานกับนักการเมืองที่ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเขาก็เลยได้เป็น first lady ใช่ไหมแล้วก็รู้จักมาชูปิชูที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็รู้ว่ามันมีลามะจามรีหรือไม่มีจามรีวะหรือมีแค่ลามะวะแล้วก็ต่อมาพอเป็นอเมริกาเราไปบ่อยแล้วเราไม่เขียนละกัน แล้วก็แคนาดามีใบเมเปิลและเมเปิลไซรัปและผู้คนสุภาพมากๆแล้วก็พูดภาษาฝรั่งเศสยุโรปเราก็ไปบ่อยแล้วแต่เราว่ายุโรปมันมีความแตกต่างกันเยอะมากๆเลยแบบมันมีแบบยุโรปตะวันออกที่ก็เป็นอีกวัฒนธรรมนึงยุโรปกลางยุโรปใต้ที่เป็นแบบแนวเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างเงี้ยต่อมาเอเชียก็เป็นอีกหนึ่งทวีปที่โคตรหลากหลายเลยคือแบบเรามีเอเชียที่แบบเป็นวัฒนธรรมแบบอาหรับเอเชียแบบอินเดียเอเชียใต้ใช่ไหมแล้วก็มีเอเชียเซาท์อีสต์เอเชียนแล้วก็ยังมีอีสต์เอเชียนแบบญี่ปุ่นจีนอีกอะไรอย่างเงี้ยแค่เอเชียทวีปเดียวก็คือแบบคนมันหลากหลายมากเลยสุดท้ายออสเตรเลียก็เป็นอีกทวีปที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นทวีปที่ใหญ่มากก็นี่ก็เป็นแบบ expectation ของเราที่เราแบบจ
จะลองแบบวาดแล้วก็สร้างออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะลองไปม็อกอัพภาพถ่ายและโปสเตอร์ของโปรเจกต์นี้ค่ะเหมือนเราสเกจภาพวาดแต่พอมันเป็นงานวิดีโอเราก็ไปถ่ายม็อกอัพก่อนจะได้เห็นมูดแอนโทนตอนนี้เรามาเจอโลเคชั่นหนึ่งนะคะเป็นภูเขา300 ยอดเนอะประเด็นคือมันมีลูกวัวอยู่แล้วลูกวัวดูไกลๆอ่ะสีมันน่ารักดูเหมือนม้าแบบมันดำๆขาวๆตาลๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวออกไปถ่ายตรงนี้ดูมีภูเขามีม้าปลอมน่าจะน่ารักดีเด็ดเล็กมากมันย้ายที่หนีเราก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะถ่ายโปสเตอร์ของโปรเจกต์กันสวัสดีทำตัวให้เหมือนม้าหน่อยเร็วเก็บขาวไปเดินไปใกล้ๆอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเป็นวัวการถ่ายม็อกอัพมันช่วยให้เราทำกันบ้านเรื่องการเกรดสีได้ดีแล้วก็สื่อสารให้คนอื่นในสตูดิโอเข้าใจง่ายว่าเราอยากได้อะไรภาพโปสเตอร์นะคะเราถ่ายด้วย S23 Ultra Camera นะคะเพราะว่าคือภาพที่ได้มันก็คุณภาพดีมากอะเนอะซึ่งเราอยากได้ภาพฟิลที่มันเหมือนแบบถ่ายเองได้ทำเองได้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบทำโปสเตอร์ของโปรเจกต์ซึ่งกล้องตัวนี้ความละเอียด200 ล้านพิกเซลแล้วก็ความละเอียดสูงภาพชัดจังแต่เราว่าแบบพอถ่ายเห็นช่วงพื้นข้างล่างแล้วมันดูแห้งแล้งแม้แบบพื้นมันมีรอยรถอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองถ่ายอีกรอบแต่ว่าช่วงตัวขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าวิวภูเขาข้างหลังสวยแล้วถ่ายรูปให้หน่อยครับขอบคุณครับอันนี้เป็นบึงที่ขับผ่านมาค่ะเรารู้สึกว่าสวยมากเลยมีนกด้วยสวยอ่ะเฮ้ยตะกร้องรองเท้าติดเหรอมันเป็นโคลนอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเราจะลองถ่ายมุมนี้แต่ว่าถ่ายด้วยปากกานะคะคือเซลฟี่ตัวเองเพราะว่าเผื่อว่าตอนที่เราไปรอบโลกอ่ะมันจะมีบางช่วงที่เราไม่มีตากล้องเราก็จะต้องรับผิดชอบตัวเองก็เลยอยากได้โปสเตอร์ที่มันแบบเป็นแนวมุมภาพแบบนั้นและที่สำคัญที่สุดเวลาเราม็อกอัพโปรเจกต์อ่ะมันทำให้คนอื่นๆช่วยแนะนำเราเพิ่มได้ว่าโปรเจกต์มันควรจะเพิ่มอะไรซึ่งเราทำคลิปนี้มาเราก็อยากรู้ความเห็นของคุณเหมือนกันว่าถ้าเราไปรอบโลกเนี่ยคุณอยากเห็นอะไรบ้างจะเป็นลม รูปดีมากเลยอะทำไมเธอเก่งจังดีกว่าที่คิดเยอะเลยมันดูแบบเหมือนอยู่กลางป่าจริงๆเนาะแล้วแบบว่าแสงเสริงอะไรอย่างงี้ก็ดูพอดีชอบที่แบบมันมีระยะหน้าของต้นไม้ซึ่งจริงๆมันเป็นแค่แบบพุ่มไม้เล็กๆอันแค่นี้เองแต่ว่าแบบพอถ่ายแบบหลบไปอยู่ข้างหลังพุ่มไม้แล้วก็เลยเหมือนแบบส่องออกมาจากป่าเดี๋ยวกลับไปทำแบบพวกฟอนต์อะไรอย่างงี้ซึ่งเราว่าฟอนต์คือน่าจะเขียนเป็นแบบแนวปากกาง่ายๆแหละเพราะว่าทริปเนี้ยสิ่งที่เราจะทำคือเราจะสเก็ตช์รูปภาพทุกวันทั้ง99 วันใช่ไหมดังนั้นแบบเรื่องของการสเก็ตช์มันเป็นเอลิเมนต์สำคัญอยู่แล้วก็เลยคิดว่าแบบคงเขียนชื่อโปรเจกต์แบบง่ายๆแบบอะไรประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปตั้งใจเขียนดีๆที่โรงแรมครับโปรเจกต์ชื่อ99 days one way ticket ค่ะซึ่ง one way ticket แปลว่าตั๋วเที่ยวเดียวไม่กลับเลยส่วน99 days ก็คือจำนวนวันที่ไปเราก็พยายามหาฟอนต์ที่มันดูชิลๆมาใส่สลับกับใช้ลายมือเขียนบ้างแล้วก็ใส่ชื่อเมืองหรืออะไรต่างๆให้มันเหมือนเป็นชื่อนักแสดงมันจะได้เหมือนโปสเตอร์หนังถ้าเราอยากได้ไว้แบบเป็นด็อกิเมนทารีด้วยเป็นหนังอินดี้ด้วยก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะมอร์นิ่งค่ะทุกคนคราวนี้เราจะไปมีตติ้งกับคนในสตูค่ะว่าแบบว่าเฮ้ยนี่คือไอเดียเราเป็นอย่างนี้นะอยู่คิดว่ายังไงแบบทำไมเพราะว่าแบบเอาจริงๆปะสิ่งที่สำคัญที่สุดของโปรเจกต์นี้เลยนะก็คือคอสมันสูงมากแล้วแบบว่าการที่จะแบบจะเอาเงินของสตูมาใช้เยอะขนาดนี้แล้วว่ามันก็ต้องแบบมีการคอนวินส์กันหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะเราอ่ะใจไปแล้วแต่เราก็ยังไม่แน่ใจอะไรเงี้ยที่เราทำคลิปนี้มาทั้งหมดอะคือเราก็เหมือนแบบทางม็อกอัพให้ตัวเองและคนดูด้วยแหละว่าถ้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะแบบมันเวิร์กไหมไม่รู้เลยแต่ว่าเดี๋ยวลองไปมีตติ้งก่อนน่าจะได้ความคิดเห็นอะไรที่ดีเช่นอย่าทำเปลืองตังค์
และที่สำคัญคือนี่วิวที่เราวันนี้สวยมากทำไงให้อันนี้ใหญ่อันเราเลยว่าอ๋อนี่ไงนี่ดูสิที่เรามาอยู่วิวสวยมากเลยตรงนี้เป็นทะเลใช่ไหมทางนี้ก็เป็นภูเขาแล้วก็วันนี้มันเหมือนแบบเป็นมิกซ์น้ำทะเลกับน้ำจืดอะไรเงี้ยนี่แล้วฟ้าก็เป็นสีฟ้าด้วยเพราะว่าช่วงนี้กรุงเทพแบบอากาศไม่ค่อยดีอะเนาะก็เลยหนีมาอยู่อย่างนี้ซึ่งทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะนี่คือมุมมองที่สระว่ายน้ำมองเห็นจมูกเรา เขาบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้สุ่มได้เยอะเมื่อคืนเราเปิดแอร์นอนแล้วเจ็บคอเราอยากรู้ว่าเราคอแดงหรือเปล่าแดงปะเห็นถึงลำไส้เห็นไหมคือเราอะตอนนี้อยู่ปรามบุรีเนาะแต่ว่าเราสามารถประชุมกับทีมที่กรุงเทพได้อย่างดีมากๆเลยแล้วคือแบบชงแชร์โปรเจกต์แชร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือความละเอียดสูงแล้วการแชร์ไฟล์เนี่ยก็คือทำได้ลื่นมากเลยนะคะทั้งที่เปิดหลายอย่างพร้อมๆกันก็ดูโอเคเลยแล้วก็อาจจะต้องลองดูลงดีเทลกันอีกนิดนึงค่าใช้จ่ายจะเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายแพง จะทำหนังมันก็ต้องมีเทรลเลอร์เนาะคือเราก็เอาพวกฟุตเทจที่เราเลือกไปแล้วอะนะมาแบบว่าเรียงใส่เพลงแล้วก็ใส่พวก transition 3 2 1 การเดินทาง 99 วันรอบโลกจากแอนตาร์กติกาไปจนถึงเอเชียทั้ง 7 ทวีปจะมีงานศิลปะวัฒนธรรมและผู้คนแบบไหนให้เราไปสำรวจการเดินทาง 99 วันรอบโลกจากแอนตาร์กติกาไปจนถึงเอเชียทั้ง 7 ทวีปจะมีงานศิลปะวัฒนธรรมและผู้คนแบบไหนให้เราไปสำรวจไม่สำรวจอะไรไม่รู้แต่นิ้วเท้าว่าติดเก่งมากคือเป็นคนที่เครียดแล้วชอบแบบนิ้วเท้าเก่งแบบไม่มีสาเหตุอะโอเคไปดูอันที่เสร็จแล้วกันเถอะทุกคนสวยจังเลยอ่ะทั้งหมดเนี้ยที่เราทำมาสุดท้ายมันเป็นโปรเจกต์ที่เรายังไม่ได้ตัดสินใจ 100% ว่าเราจะทำดีไหมเพราะอย่างที่บอกว่ามันใช้เวลานานแล้วคอสมันก็เยอะแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่ามันฟังดูดีแค่ในหัวเราหรือเปล่าถ้าคุณดูทั้งหมดที่เราม็อกอัพให้ดูในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าสนใจชอบอะไรเงี้ยก็ลองบอกเราได้นะแบบถ้าคุณรู้สึกว่าแบบอยากดูอะไรอย่างเงี้ยสำหรับโปรเจกต์เนี้ยเราก็จะยังต้องศึกษาเยอะเนาะซึ่งทุกคนสามารถแนะนำได้นะว่าที่ไหนควรไปหรือว่าอยากให้เราไปหรือถ้ามีอะไรแนะนำไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามก็คือบอกได้เลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากเลยที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนค่ะหลายๆอย่างในคลิปนี้เราใช้ Galaxy S23 Ultra ทำนะคะก็เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่า Samsung เนี่ยเขาก็ทำงานกับเรามานานเนอะส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือด้วยความที่เราเดินทางเราก็อยากจะแพ็คของไปให้มันไลท์ที่สุดเราก็เลยลองพยายามหาอุปกรณ์ที่มันจะสามารถแบบทำอะไรหลายๆอย่างในส่วนของงานครีเอทีฟของเราได้โดยที่ไม่น้ำหนักเยอะจนเกินไปซึ่งตอนที่ถ่ายบล็อกเนี่ยก็รู้สึกว่าวิดีโอมันชัดเนอะยิ่งแบบพอใช้ director's view อะไรอย่างเงี้ยก็คือชัดทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังเลยแล้วคือมันซูมได้เยอะมากของทั้งหมดที่คุณเห็นในคลิปในครั้งนี้ทำด้วยเครื่องนี้เลยค่ะแล้วมันก็เป็นโทรศัพท์ที่ดีมากๆเครื่องนึงเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบอุปกรณ์การทำงานที่น้ำหนักเบาก็ลองไปดูเขาดูนะคะค่ะก็ขอบคุณมากเลยที่ดูมาจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะได้ไปเที่ยวหรือไม่ก็จะยังอยู่ตรงนี้แหละบ๊ายบาย